วันนี้พบกับผมครับไรเดอร์นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศเป็นกรองอากาศของเฮอริเคนนะครับโอเคนี่ครับกรองอากาศเป็นแบบผ้าเฮอริเคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่กันเลยครับผมเราก็จะมาลื้อตัวรถกันนะครับเพราะว่ากรองอากาศเนี่ยมันอยู่ใต้ถังน้ำมันนะครับโอเคผมว่าน็อตเนี่ยควรหาอะไรใส่ไว้ด้วยนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันหาย Nope เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเราจะมาทดสอบกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ฟีลลิ่งในการขับขี่มันจะต่างไปจากเดิมไหมเรื่องของประสิทธิภาพนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนี่นะครับตรงนี้เป็นน็อตยึดหูถังนะครับตรงนี้เราก็จะใช้ประแจเบอร์10ระวังนิดนึงเดี๋ยวน็อตขาดมันขาดง่ายมากเลยตรงนี้ผมขาด2 รอบแล้วตอนหมุนเข้าแหละเพราะว่าออกไม่ค่อยมีปัญหาหรอกก็ยกถังก็น่าจะใช้แค่ตรงนี้2 ข้างนะครับแล้วก็ไม่น่าจะได้ถอดกันสะบัดนะครับเราก็จะมาถอดกันสะบัดเพราะว่าถ้าไม่ถอดกันสะบัดมันถังมันจะติดนะฮะมันยกขึ้นไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องถอดกันสะบัดปิดตอนนี้ก็ถอดกันสะบัดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะยกถังขึ้นมาเลยนี่นะครับกรองอากาศก็จะอยู่ในนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือต้องมีเชือกไว้ยกไว้ดึงถังน้ำมันครับผมเราก็จะถอดปลั๊กเซนเซอร์ตรงนี้ออกก่อนนะครับทำไมมันแน่นจังถอดแล้วครับก็จะหมุนน็อตออกมาก็จะมีน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างในโอเคบางคนอาจจะมองไม่เห็นมันถ้าไม่หมุนน็อตตรงนี้ก็ออกไม่ได้ดัดโอเคครับผมแล้วก็เปิดขึ้นมายังไงก็จะเจอกับกรองอากาศแล้วเราก็ต้องหมุนน็อตออกมาดูกันว่ากรองอากาศข้างในมันเป็นยังไงครับโอเคนี่ครับนี่คือกล่องเดิมนะครับ Oh no ดำปีเลย Nope นี่ใช้ไม่กี่พันกิโลนะครับเนี่ยประมาณ 2,000 โลกรองอากาศฝุ่นเยอะขนาดนี้โอเคครับเรามาเทียบระหว่างกรองเดิมกับกรองผ้าดูนี่มองไม่ทะลุแต่ว่ากรองผ้าแบบมองทะลุเห็นแสงเลยคือกรองผ้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของโฟเลตที่ดีขึ้นแต่ว่าฝุ่นก็อาจจะเข้าได้ง่ายกว่ากรองกระดาษกรองดีก็จริงแต่ว่าก็ในเรื่องของการไหลเวียนของอากาศแหละครับมันแบบ
ยังไงอ่ะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือกรองกระดาษเนี่ยจะกรองฝุ่นได้ดีกว่าแต่ว่าในเรื่องของอากาศจะด้อยกว่ากรองผ้าก็อากาศก็ดีกว่าแต่ว่าฝุ่นในเรื่องของกรองฝุ่นเนี่ยอาจจะไม่เท่าเจ้าตัวกรองกระดาษนี้นะครับนี่ครับเราก็จะมาฉีดน้ำยาเคลือบก่อนที่จะเอาไปใส่นะฉีดบางๆพอนะครับไม่ต้องฉีดเยอะโอเคแล้วเราก็เอาไปใส่ในรถกันเลยครับผมโอเคครับหลังจากเคลือบเจ้ากรองอากาศเสร็จแล้วเราก็มาใส่กันเลยขั้นตอนก็ไม่ยากหมุนน็อต2ตัวตรงนี้ในรูน็อตเสร็จแล้วครับหมุนให้แน่นก่อนโอเคครับตอนนี้เราก็ใส่กรองเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ทดลองขับขี่ว่าฟีลลิ่งมันเป็นยังไงมันเปลี่ยนไปไหมมากน้อยแค่ไหนครับผมตั้งกองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเทสกันเลยว่าฟีลลิ่งมันเป็นยังไงเมื่อกี้ผมก็ขับมาแล้วแหละอัตราเร่งมันก็ดีขึ้นนะครับแบบเห็นผลแตกต่างเลยบวกกับจูนน้ำมันเข้าไปอีกเดี๋ยวเราลองไปขี่กันเลยว่าเป็นยังไงมันขึ้นไวแบบเห็นได้ชัดเลยครับมันแตกต่างกว่าเดิมในระดับหนึ่งเลยแหละชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ